ผมชื่อแคสตอนนี้ผมนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เงียบสงัดไฟในห้องมันสลัวจนแทบมองอะไรไม่เห็นชัดเจนนอกจากแสงจางๆจากโคมไฟตั้งโต๊ะตรงหน้าของผมและที่อยู่ข้างหน้าของผมมันคือจดหมายฉบับหนึ่งมันไม่มีที่อยู่ผู้ส่งไม่มีตราประทับที่ชัดเจนแต่ลายมือบนหน้าซองมันกลับคุ้นตาคุ้นเสียจนทำให้หัวใจผมกระตุกแรงเนื้อความในนั้นมันเขียนว่าช่วยฉันด้วยฉันหนีออกมาไม่ได้มันเป็นข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่ลายมือนั้นบอกผมได้แต่ทันทีว่ามันเป็นลายมือของใครผมรีบหยิบรูปถ่ายที่แนบมาด้วยขึ้นมาดูแล้วมันก็ใช่มันคือแอดดี้คือผู้หญิงที่ผมเคยรักที่สุดในชีวิตคนที่ทำให้ผมหัวเราะในวันที่ผมไม่เหลืออะไรเราเคยอยู่ด้วยกัน3 ปีรักกันทะเลาะกันหัวเราะร้องไห้และสุดท้ายผมก็ทำเธอหลุดมือผมไม่เคยลืมเธอแต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเธออีกจนกระทั่งคืนนี้ในรูปเธอยังดูเหมือนเดิมแต่แววตาของเธอมันกลับต่างกันไปโดยสิ้นเชิงมันดูน่ากลัวมันเป็นความน่ากลัวที่เกินจะบรรยายยังกับว่ามันเป็นสายตาของคนอื่นแต่แน่นอนมันทำให้ผมเจ็บจนเหมือนมีอะไรบางอย่างบนอกที่มันบีบแน่นจนหายใจไม่ออกผมพลิกจดหมายกลับไปกลับมาเจอพิกัด GPS ถูกเขียนไว้ใต้ข้อความนั้นหลังจากที่ผมเข้าไปดูในแผนที่มันก็พาผมไปยังป่าแห่งหนึ่งลึกเข้าไปในลุยเซียนาสถานที่ที่ไม่มีในแผนที่และแม่หัวสมองผมจะเต็มไปด้วยคำถามแต่ผมก็รู้ดีแล้วว่าผมไม่มีทางเลือกไม่ใช่เพราะว่าเธอเคยเป็นแฟนของผมแต่มันเพราะว่าผมไม่เคยหยุดรักเธอเลยต่างหากและความคิดที่จะเดินทางไปที่นั่นถึงแม้มันจะทำให้รู้สึกเย็นเยือกแล่นเข้ามาตามผิวสันหลังแต่ลึกๆในใจของผมกลับรู้ดีว่าผมต้องไปหาเธอผมต้องไปช่วยเธอให้ได้ไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตามผมต้องหายใจยาวฟังเสียงหัวใจของตัวเองเต้นในความเงียบที่บีบคั้นก่อนที่จะหยิบกุญแจรถขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ขณะที่ผมเดินไปที่ประตูประโยคสุดท้ายที่แอดดี้พูดกับผมในวันนั้นมันก็ดังขึ้นมาในหัวชัดเจนสักวันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ไม่เลือกฉันและวันนี้ผมพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งอะไรก็ตามที่อยู่ในป่านั้นผมเก็บของเท่าที่จำเป็นยัดใส่กระเป๋าเป้ด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อยแม้ภายนอกจะนิ่งเฉยแต่ภายในหัวของผมมันเต็มไปด้วยคำถามเสียงที่จำได้คล้ายเสียงของแอดดี้มันเหมือนเธอกำลังรอผมอยู่จริงๆผมขับรถผ่านตัวเมืองพ้นถนนลาดยางเข้าสู่ถนนลูกรังสองข้างทางมันเริ่มแคบลงจนแสงแดดเริ่มทอดลงมาไม่ถึงพื้นป่ามันเริ่มหนาทึบขึ้นทุกช่วงทุกไมล์ที่ผ่านไปจนในที่สุด GPS มันก็นำผมมาถึงจุดที่ผมไม่สามารถไปต่อได้ด้วยรถอีกต่อไปผมดับเครื่องยนต์ความเงียบมันปกคลุมโดยสมบูรณ์มันไม่มีเสียงสัตว์ไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงอะไรเลยตอนนี้ผมสะพายเป้แล้วก็ก้าวเข้าสู่ป่าผมเดินลึกเข้าไปในป่าในความเงียบที่ค่อยๆกลืนทุกอย่างเข้าไปช้าๆมีเพียงเสียงลมหายใจของผมที่ดังสะท้อนไปในหัวแล้วก็เสียงเหยียบใบไม้แห้งที่ดังกรอบแกรบมันแปลกประหลาดยังกับว่ามันมีคนเดินตามผมมาตลอดเวลาแต่เมื่อผมหันกลับไปมองสิ่งที่ผมเห็นมันก็กลับเป็นเพียงความว่างเปล่าแล้วก็เงาที่มันดูบิดเบี้ยวของต้นไม้ที่สูงใหญ่ตามทางเดินมันดูปกคลุมด้วยเงามืดผ
ผมเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดถูกสลักอยู่บนต้นไม้ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายดวงตาที่กำลังจ้องมองผมทุกก้าวที่เดินผ่านไปผิวหนังของผมขนลุกขึ้นมาทันทีที่ตบตากับไอ้สัญลักษณ์พวกนั้นความรู้สึกว่าถูกจับตามองมันกลับชัดเจนมากขึ้นจนแทบจะทนไม่ไหวและในที่สุดผมก็ไปเจอเต็นท์ที่ดูแปลกประหลาดมันตั้งอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันกับพิกัด GPS ที่ถูกระบุไว้ในจดหมายทุกอย่างมันดูเงียบเกินไปมันเหมือนมีอะไรบางอย่างรอให้ผมมาถึงที่นี่ผมเจอเสื้อผ้าของแอดดี้ถูกทิ้งไว้กระจัดกระจายผมเจอโทรศัพท์มือถือของเธอนอนนิ่งอยู่บนพื้นผมหยิบโทรศัพท์นั้นขึ้นมามันเปิดติดแต่ไร้สัญญาณแล้วก็มีข้อความประหลาดเต็มไปหมดเป็นข้อความที่ไร้ความหมายเหมือนมันถูกพิมพ์มั่วๆขึ้นมาแอดดี้แอดดี้ผมตะโกนเรียกชื่อเธอแต่ไม่มีอะไรตอบกลับมาผมมองซ้ายมองขวาหาสัญญาณว่าเธออาจจะถูกสัตว์ป่าโจมตีหรืออะไรบางอย่างที่น่ากลัวผมก้าวถอยหลังรู้สึกตัวสั่นด้วยความหวาดระแวงก่อนที่จะสะดุดตากับกระดาษแผ่นหนึ่งที่วางอยู่อย่างจงใจผมหยิบกระดาษนั้นขึ้นมามันมีพิกัด GPS เขียนใหม่แต่ไม่มีข้อความหรือไม่มีรูปมันเป็นเพียงตัวเลขและจุดลองดิจูดที่ดูเหมือนจะพิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์เก่าๆผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะกรอกพิกัดนั้นลงไปใน GPS แล้วก็เดินตามไปผมเดินลึกเข้าไปตามเส้นทางที่แทบไม่มีร่องรอยของมนุษย์เสียงแมลงที่พอจะได้ยินบ้างมันก็เริ่มเงียบลงเงาต้นไม้มันยิ่งดูบิดเบี้ยวขึ้นอากาศที่มันร้อนระอุอยู่ดีๆมันก็เย็นลงอย่างผิดปกติจนในที่สุดผมก็เห็นกระท่อมไม้หลังเล็กๆโผล่พ้นพุ่มไม้สูงจากสภาพที่ผมเห็นด้านนอกมันดูไม่น่าจะอยู่อาศัยได้มันมีประตูเก่าคร่ำครึเปิดอ้าอยู่เหมือนกำลังรอผมมาเยือนตั้งแต่ต้นแล้วผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วผมก็สังเกตเห็นมันที่หน้าบานประตูมันมีสร้อยคอเส้นหนึ่งแขวนอยู่ผมหยิบมันขึ้นมาดูผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือสร้อยที่ผมเคยซื้อให้แอดดี้ในวันครบรอบปีแรกของเราสร้อยคอเส้นนั้นมันมีจี้เล็กๆผมเปิดมันออกมาดูมันมีรูปเธอที่ถ่ายคู่กับผมแอดดี้อยู่หรือเปล่าผมตะโกนหาเธออีกทีนึงแน่นอนมันไม่มีเสียงตอบกลับมาหัวใจผมเต้นแรงขึ้นจนแทบไม่รู้ตัวเลยว่าผมก้าวเท้าเข้าไปในกระท่อมบ้านตอนไหนภายในกระท่อมมันมีกลิ่นอับชื้นของไม้ที่ผุกร่อนผมยืนอยู่กลางห้องสัมผัสได้ถึงอากาศที่มันเย็นแบบผิดปกติมากๆมันดูแปลกมันไม่ใช่แค่กระท่อมนี้มันดูเก่าและผุพังแต่มันเหมือนสถานที่นี้เวลามันหยุดเดินผมค่อยๆสำรวจไปตามมุมต่างๆของห้องอย่างระมัดระวังทุกก้าวของผมมันทำให้พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตอย่างน่ารำคาญยังกับว่ามันไม่พอใจที่ผมมาเหยียบย่ำที่นี่โต๊ะไม้เก่าที่มุมห้องเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วก็ขี้หนูข้างๆโต๊ะมีเก้าอี้ที่หักพังที่เหมือนมีใครสักคนเคยนั่งแต่เขากลับไม่ได้สามารถกลับลุกขึ้นมาได้ผมพยายามเปิดลิ้นชักดูเผื่อจะเจออะไรบ้างแต่ก็จะเจอเพียงแค่ซองจดหมายเปล่าๆที่ฉีกขาดกับเส้นผมดำยาวๆที่ม้วนเป็นกระจุกมันไม่ใช่ของแอดดี้
และผมก็ไม่อยากรู้ด้วยว่ามันเป็นผมของใครระหว่างที่ผมกำลังสำรวจที่นี่ผมก็เดินไปใกล้ผนังแห่งหนึ่งและเท้าของผมก็สะดุดกับขอบอะไรบางอย่างและผมก็ก้มลงไปดูมันมีรอยแยกบางๆที่ซ่อนอยู่ยังกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นผมลองเคาะลงไปเบาๆเสียงด้านในมันกลวงเปล่าผมใช้ไฟฉายแงะตามร่องจนในที่สุดแผ่นไม้ก็เปิดเผยช่องทางลับออกมาประตูลับที่ซ่อนอยู่มานานมันกำลังเผยรอยยิ้มเสียให้ผมลงไปพบกับอะไรบางอย่างที่อยู่ชั้นใต้ดินที่มืดสนิทไฟฉายของผมส่องลงไปผมพบข้าวของที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อะไรบางอย่างยังกับว่ามันเป็นพิธีกรรมวูดูอะไรที่น่ากลัวผมค่อยๆเดินลงไปไฟฉายสาดไปเจอตุ๊กตาวูดูในหลากหลายรูปแบบเข็มจำนวนมากปักทิ่มลงไปในเรือผ้าอย่างรุนแรงราวกับมันสะท้อนความเจ็บปวดที่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ที่ผนังมีสัญลักษณ์วงกลมเขียนด้วยของเหลวแห้งกรังซึ่งผมในตอนนั้นภาวนาว่ามันเป็นเพียงแค่สีแต่กลิ่นคาวจางๆที่ลอยอยู่ในอากาศมันเหมือนเป็นคำบอกใบ้ผมว่านี่มันอาจจะไม่ใช่สีธรรมดาอีกมุมหนึ่งของห้องมันมีกรงไม้เก่าๆข้างในเต็มไปด้วยกระดูกเล็กๆมันเหมือนกับของสัตว์เล็กแต่บางชิ้นมันก็ดูใหญ่จนผมก็ไม่กล้าคิดว่ามันเป็นกระดูกของอะไรผมหายใจไม่ทั่วท้องหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเหมือนอยากจะอาเจียนออกมาและที่มุมห้องความเงียบนั่นเองผมเห็นเงาผมจำได้ทันทีนั่นแอดดี้ผมเห็นแอดดี้นอนอยู่บนพื้นหัวใจผมพุ่งวูบร่างของผมวิ่งเข้าไปหาเธอโดยแทบไม่ทันคิดเธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆแอดดี้ผมเรียกชื่อเธอเบาๆขณะซุดตัวลงข้างๆเธอเปลือกตาของเธอกระพริบเล็กน้อยก่อนที่จะค่อยๆลืมขึ้นมาอย่างช้าๆใบหน้าของเธอซีดแล้วก็มึนงงดวงตาที่จับจ้องผมเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจแล้วก็อ่อนล้าแอดดี้พระเจ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ผมพูดด้วยเสียงสั่นเพลาขณะที่ค่อยๆประคองเธอขึ้นมามือของผมสั่นแต่หัวใจผมเต้นแรงด้วยความดีใจบนโล่งใจเธอกระพริบตาเล็กน้อยมองผมอย่างสับสนยังกับว่าเธอไม่แน่ใจว่าทุกอย่างรอบตัวเธอมันคือเรื่องบ้าอะไรกันนี่ผมได้รับจดหมายจากคุณบอกว่าคุณหนีไปไม่ได้มันหมายความว่ายังไงเธอขมวดคิ้วสีหน้าฉายแววสับสนอย่างชัดเจนจดหมายอะไรฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยหัวใจของผมหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่งฉันไม่เคยส่งอะไรไปฉันอยู่ที่นี่ตลอดเวลาฉันจะไปส่งจดหมายได้ตอนไหนเธอพูดช้าๆดวงตาของเธอเริ่มไหววูบอย่างระแวงแล้วคุณรู้ได้ยังไงแคสว่าฉันอยู่ที่นี่คำพูดของเธอเหมือนมันมีอะไรบางอย่างบีบหัวใจผมให้มันหยุดเต้นชั่วขณะหนึ่งความเย็นเยือกเริ่มคลืบคลานเข้ามาที่กระดูกสันหลังลามไปถึงท้ายทอยความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมรับรู้มาอาจจะผิดไปทั้งหมดก่อนที่ผมจะทันถามอะไรต่อเธอคว้ามือผมแน่นขึ้นกว่าเดิมและพูดเสียงสั่นว่าแคสรีบไปเร็วมันกำลังมาผมไม่ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เธอพูดหมายถึงอะไรและจู่ๆอากาศที่เคยเย็นเยือกมันก็เย็นกว่าเดิมแสงไฟดับวูบอย่างรวดเร็ว
พร้อมกับเสียงหัวเราะของหญิงชราที่ดังแว่วออกมาจากความมืดเสียงนั้นมันแหลมสูงแล้วก็เย็นเยือกยังกับว่ามันเป็นเล็บที่กรีดลงมาที่กระดูกสันหลังของผมกระพริบตาทีพยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืดเคาะไฟฉายพยายามเปิดมันอีกครั้งหนึ่งแต่พอมันเปิดติดหัวใจของผมก็แทบจะหยุดเต้นแอดดี้หายไปแล้วมันไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยไม่มีหลักฐานอะไรใดๆเลยว่าเธอเคยนอนอยู่เมื่อไม่กี่วินาทีก่อนตอนนี้ห้องนี้มันเหลือแค่ความว่างเปล่าพอมาซ้ายขวาแอดดี้คุณอยู่ไหนอ่ะผมเรียกเธอด้วยเสียงที่สั่นจนแทบไม่เป็นคำแต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงหายใจเบาๆที่ด้านหลังผมมันควับสะบัดไฟฉายไปทันทีแต่ผมเห็นแต่ความว่างเปล่าผมส่องไฟฉายไปรอบๆห้องแล้วผมก็เจอกับช่องเล็กๆที่อยู่มุมห้องมันเป็นโพรงแคบที่ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้มีอยู่เมื่อสักครู่นี้อากาศจากโพรงนั้นมันเย็นเยือกยังกับว่ามันพัดขึ้นมาที่ไหนสักแห่งที่มันลึกมากลึกพอที่จะซ่อนบางอย่างไว้ตลอดกาลผมไม่รู้ว่าทำไมขาผมถึงก้าวไปเองไม่แน่ใจว่าอาจจะเพราะผมเชื่อว่าแอดดี้อยู่ในนั้นแต่ผมคิดว่ามันเหมือนมีแรงอะไรบางอย่างกำลังเชิญชวนแล้วก็กดดันผมเข้าไปในนั้นมากกว่าผมก้าวเข้าสู่โพรงมืดใต้ดินที่ยังกับว่ามันถูกจัดฉากไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วพอผมเข้าไปในอุโมงค์ไฟฉายบ้านนี้มันก็ดับอีกรอบหนึ่งผมเคาะไฟฉายหวังว่ามันจะกลับมาติดอีกครั้งแล้วมันก็ทำได้แค่สว่างวาบก่อนที่มันจะดับลงและแน่นอนมันทำให้ผมเห็นภาพของแอดดี้ที่มีแววตาน่ากลัวเหมือนในรูปเธอสวมชุดคลุมแปลกๆที่มันดูน่าสยองยังไงไม่รู้แอดดี้ผมเรียกเธออีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาผมเคาะไฟฉายอย่างแรงหวังว่ามันจะติดและแล้วไฟก็ติดจริงๆผมเห็นแอดดี้อีกรอบหนึ่งเธออยู่ใกล้ผมมากกว่าเมื่อกี้มากทำให้ผมเห็นแววตาที่น่ากลัวของเธอชัดเจนและแล้วไฟมันก็ดับอีกบ้าเอ้ยแอดดี้ถ้าคุณได้ยินผมตอบกลับมาบ้างสินะผมเริ่มไม่สนุกแล้วนะและไฟมันก็ติดอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมอยู่ในโพรงนี้คนเดียวผมมองไม่เห็นอะไรเลยและอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแทรกเข้ามาในหัวของผมมันเป็นเสียงที่ไม่ได้ยินจากหูแต่มันเหมือนแทรกเข้ามาในสมองของผมทูมาเป็นส่วนหนึ่งของข้าเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงหญิงชราพร้อมกับเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆจากนั้นทุกอย่างก็วูบลงทั้งแสงและสติของผมเองผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอึดอัดแล้วก็เจ็บแปลบที่หัวห้องรอบตัวผมมันมืดแล้วก็อับชื้นกลิ่นไม้เก่าและความชื้นมันยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศสายตาของผมค่อยปรับเข้ากับความมืดแล้วผมก็ตระหนักได้ว่าผมยังอยู่ในกระท่อมหนังนั้นผมลุกขึ้นช้าๆรู้สึกได้ถึงความสับสนแล้วก็เวียนหัวสายตาผมเหลือบไปเห็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่ถูกวางอย่างจงใจบนโต๊ะมันเป็นโต๊ะไม้ที่เก่าค่ำครึบนมุมห้องผมเดินมาหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังแล้วเมื่อผมเปิดอ่านก็จำลายมือได้มันเป็นลายมือของแอดดี้ทุกหน้าที่ผมเปิดผ่าน
มันเต็มไปด้วยข้อความประหลาดที่ผมไม่คุ้นเคยเธอเขียนถึงความหมกมุ่นในเวทมนต์วูดูอะไรบางอย่างแล้วก็หญิงชราลึกลับที่มาติดต่อเธอหญิงชราที่มอบคำสัญญาว่าจะให้ชีวิตอันอ่อนเยาว์และเป็นอมตะแก่เธอเมื่อเธอผ่านพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวผมพลิกหน้าต่อไปด้วยใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนผมเจอหน้าหนึ่งที่มันเขียนด้วยลายมือว่าฉันต้องเลือกใครสักคนมาแทนฉันคำพูดนั้นมันทำให้ผมเย็นเยือกไปทั้งตัวผมกลัวว่าไอ้ใครสักคนนั้นมันอาจจะหมายถึงผมขณะที่ผมกำลังพลิกไปหน้าสุดท้ายจู่ๆประตูกระท่อมมันก็เปิดออกช้าๆพร้อมกับเสียงไม้เก่าลั่นเอียดอาร์ตแล้วก็มีเงาร่างหนึ่งก้าวเข้ามาในห้องผมมองมันด้วยใจเต้นรัวๆผมรีบเก็บสมุดบันทึกนั้นลงในกระเป๋าก่อนที่จะเดินออกไปผมเจอแอดดี้ยืนตรงนั้นเธอก็ดูเหมือนปกติแต่สายตาของเธอกลับดูเย็นชาแล้วก็นิ่งสงบผิดปกติเธอไม่พูดอะไรเลยพี่แค่เดินมาหาผมอย่างเงียบๆผมถอยขยับไปข้างหลังโดยไม่รู้ตัวแต่เธอกลับยิ้มบางๆแล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้าผมดวงตาของเธอว่างเปล่าแต่รอยยิ้มนั้นกลับเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ผมนั่งคุยกับเธอในกระท่อมอยู่นานแต่เธอกลับแทบไม่ตอบคำถามอะไรผมเลยเธอแทบไม่พูดอะไรออกมาเลยคำพูดทุกอย่างยังกับว่ามันกรองผ่านด้วยความเย็นเยือกบางอย่างและเมื่อผมถามว่าเธอจำอะไรได้บ้างหรือว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้เธอก็กลับเงียบไปยังกับว่าเธอกำลังคิดว่าจะโกหกอะไรดีและในที่สุดผมก็ตัดสินใจพาเธอกลับบ้านผมขับรถออกจากป่าไปพร้อมกับเธอตอนขับรถกลับในรถมันอึดอัดมากเธอนิ่งแล้วก็มองออกมานอกหน้าต่างตลอดไม่ยิ้มไม่พูดไม่แม้แต่จะสบตาผมหลังจากถึงบ้านแอดดี้ก็หลับเป็นตายและผมก็ไม่ต่างอะไรกันและคืนนั้นผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องผมอยู่ในห้องมันเงียบสนิทผมมองไปที่เตียงว่างเปล่าสายตาของผมพยายามเพ่งเงาอะไรบางอย่างในความมืดที่อยู่มุมห้องแล้วผมก็เห็นเธอนั่งอยู่ตรงหน้ากระจกตรงมุมห้องเงียบไม่ขยับยังกับมันเป็นรูปปั้นที่ถูกวางทิ้งไว้และที่น่าขนลุกกว่าเดิมก็คือมันเริ่มมีเสียงสะอื้นเบาๆที่ดังแว่วออกมาจากตรงนั้นมันเบาราบเรียบและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอเสียงฝีเท้าของผมมันเบาราวกับเป็นความฝันแต่มันกลับดังก้องในหัวยังกับเสียงตะโกนทุกก้าวที่ผมก้าวไปใกล้ขึ้นผมได้ยินเสียงสะอื้นชัดขึ้นแผ่วบางยังกับว่าใครสักคนกำลังร้องไห้อยู่ข้างในตัวผมจนกระทั่งผมยืนอยู่ด้านหลังของเธอในระยะที่มือเอื้อมถึงแสงสลัวจากไฟถนนลอดผ่านม่านบางๆพอให้เห็นใบหน้าของเธอที่สะท้อนในกระจกและนั่นมันทำให้ผมขนลุกสู้ใบหน้านั้นมันไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากมันเป็นแค่ผิวหนังบางๆ
ที่ปิดหน้าไว้ ผมกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบและพอผมหันกลับไปที่เตียงผมก็เจอเธอนอนอยู่ตรงนั้นมองมาที่ผมอย่างสงสัยแล้วก็ถามด้วยเสียงเรียบๆว่า เคสคุณไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ผมหันกลับไปมองแอดดี้ที่ตรงหน้ากระจกอีกครั้งหนึ่งแล้วเธอก็หายไปผมพยายามข่มตาให้หลับหลังจากไอเหตุการณ์หน้ากระจกบ้านนั้นแต่มันก็ทำไม่ได้หัวใจผมยังเต้นแรงภาพใบหน้าไร้ส่วนประกอบของเธอมันยังคงติดตาผมมันฝังลึกอยู่ข้างในผมลุกขึ้นมาอีกครั้งในความมืดเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานเงียบๆแล้วก็หยิบบันทึกของเธอขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ผมตั้งใจว่าจะพยายามอ่านมันให้จบผมเปิดไปถึงหน้าสุดท้ายที่ถูกพับไว้ในนั้นมันมีข้อความประหลาดคล้ายๆคาถาที่เขียนด้วยภาษาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนลายเส้นตัวอักษรมันคดเคี้ยวอย่างกับว่ามันมีชีวิตผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปากของผมเริ่มขยับตามอักษรเหล่านั้นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ผมเริ่มอ่านออกเสียงคาถานั้นออกมาแบบช้าๆยังกับว่าลิ้นผมไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของตัวเองมันเหมือนเสียงนั้นไม่ได้มาจากผมแต่เป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่ยืมร่างของผมพูดและทันใดนั้นเองแอดดี้ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังผมอย่างเงียบกริบคว้าบันทึกนั้นออกไปจากมือผมด้วยความรวดเร็วผิดมนุษย์ดวงตาของเธอตอนนี้เย็นเยือกยังกับน้ำแข็งเธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วต่ำแต่หนักแน่น นั่นมันบันทึกส่วนตัวของฉันนะ เอามานี่ เช้าวันต่อมาผมรีบออกไปร้านกาแฟแต่เช้าปล่อยให้แอดดี้อยู่ที่บ้านผมพยายามเสิร์ชอินเทอร์เน็ตแต่ก็ไม่เจอข้อมูลอะไรที่ดูเป็นประโยชน์เลยผมว่าหรือผมควรจะไปหาบาทหลวงแต่ผมจะบอกเขาว่าอะไรล่ะแฟนผมโดนผีเข้าเหรอก็ไม่น่าใช่ในที่สุดเย็นนั้นผมก็กลับบ้านแล้วก็กินข้าวเย็นกับแอดดี้ทุกอย่างมันก็ดูปกติจนกระทั่งเราต้องคู่หลับไปคืนนั้นผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผลห้องมันมืดสนิทและเงียบผิดปกติยังกับว่าโลกภายนอกมันถูกดูดกลืนไปหมดผมลุกขึ้นนั่งช้าๆพยายามเพ่งมองไปรอบห้องแล้วผมก็เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้องหันหลังให้ผมไม่ห่างจากปลายเตียงนักเสียงสะอื้นเบาๆเสียงร้องไห้มันดังขึ้นมาจนทำให้ผมขนลุกวาบไปจนถึงต้นคอและกลางหลังมันคือแอดดี้หรืออย่างน้อยมันก็เป็นรูปร่างของเธอสวมชุดเหมือนกับที่ผมเจอเธอในกระท่อมแสงสลัวจากภายนอกมันแทบส่องไม่เห็นใบหน้าเธอร่างของเธอสั่นไหวเล็กน้อยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะความเศร้าหรือเพราะอย่างอื่นผมก็ค่อยขยับตัวลงจากเตียงช้าๆทุกฝีก้าวระวังที่สุดผมพยายามจะเข้าไปปลอบเธอหรืออย่างน้อยก็พยายามจะเข้าใจว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่แต่เมื่อผมก้าวเท้าเข้าไปใกล้พอที่จะยื่นมือไปแตะบ่าเธอก็หยุดร้องไห้แล้วก็หันหลังกลับมาช้าๆใบหน้าของเธอว่างเปล่าไม่มีตาปากหรือจมูกผมถอยหลังโดยไม่รู้ตัวก้าวเท้าพลาดไปชนขอบเตียงร่างผมล้มลงกับพื้นอย่างแรง
ลมหายใจผมสะดุ้งมือทั้งสองข้างพยายามยันพื้นไว้พยายามกวาดสายตาหาทางหนีแต่ขามันก็ไม่ยอมขยับเธอเริ่มเดินมาหาผมช้าๆทีละก้าวทีละก้าวเธอคุกเข่าลงตรงหน้าผมแล้วก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ๆช้าๆมากพอที่จะยืนยันให้ผมเห็นรายละเอียดของใบหน้าอีกครั้งหนึ่งชัดเจนมันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนเป็นแค่ผิวหนังที่ตึงเปล่าของขุนรองเสื้อแล้วเธอก็กระซิบมันใกล้มากใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจเบาๆที่ข้างแก้ม แคสนั่นไม่ใช่ฉันนั่นไม่ใช่ฉัน ทันใดนั้นเองผมก็สะดุ้งตื่นอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านออกจากพื้นห้องผมพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายขยับไม่ได้แขนขาลำตัวมันถูกตึงไว้ด้วยเชือกหรืออะไรบางอย่างแต่ผมก็มองไม่เห็นว่ามันมีอะไรมัดผมและเมื่อสายตาผมปรับเข้ากับความมืดได้ผมก็เห็นตัวเองนอนอยู่กลางวงดาว5 แฉกที่วาดไว้กับพื้นด้วยของเหลวบางอย่างสีน้ำตาลแดงที่มันส่งกลิ่นคล้ายสนิมหรือไม่ก็เลือดแห้งๆผมพยายามร้องแต่ก็ไม่มีเสียงออกมาจากปากแอดดี้เธอยืนอยู่มุมห้องเธอสวมชุดสีดำหม่นเนื้อผ้าดูเก่าแล้วก็หนักมันทิ้งตัวแล้วก็ลากไปตามพื้นมันดูเหมือนชุดของพิธีกรรมอะไรบางอย่างหน้าของเธอดูไร้ความรู้สึกปากของเธอขยับช้าๆท่องอะไรบางอย่างที่ผมเคยเห็นในสมุดบันทึกนั่นภายในครัวผมมันมีเสียงหัวเราะของหญิงชราดังขึ้นไม่หยุดเสียงแหลมสูงปะปนกับเสียงกระซิบซับซ้อนทับซ้อนกันหลายชั้นยังกับว่ามันมีคนเป็นร้อยกำลังพูดอยู่ในหัวผมร่างกายของผมตอนนี้มันลอยขึ้นจากพื้นช้าๆผมไม่รู้ว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นแต่นี่มันไม่ใช่ความฝันแน่ๆดวงตาของแอดดี้เบิกกว้างเธออ้าปากกว้างกว่าที่มนุษย์ควรจะทำได้รอยยิ้มของเธอมันบิดเบี้ยวแล้วก็กว้างจนถึงหูภายในปากของเธอมันดูมืดมิดแล้วก็หมุนวนเหมือนหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันมีพลังอะไรบางอย่างดึงร่างผมเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยความเย็นแผ่ซ่านจากปลายเท้าขึ้นมาถึงอกผมไม่มีแรงแม้แต่จะต่อต้านร่างของผมค่อยๆเข้าไปในปากของแอดดี้และในจังหวะนั้นเองผมก็เหลือบเห็นดวงตาของแอดดี้ในร่างชุดดำนั้นเปลี่ยนไปจากตาที่ดำมืดมันถูกแทนด้วยแววตาที่ผมจำได้มันคือแววตาของแอดดี้ร่างของแอดดี้ตอนนี้นิ่งลงแอดดี้หันมองผมตรงๆเธอตะโกนด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยน้ำตา แคสรีบจบมัน รีบฆ่าฉัน รีบฆ่านางแม่มดนั่นไปพร้อมกับฉัน เร็ว ฉันตรึงมันได้อีกไม่นานแล้ว ผมเหลือบไปเห็นมีดสั้นเล่มหนึ่งตกอยู่ที่พื้นใกล้กับมือผมยังกับว่าไม่มีใครจงใจวางเอาไว้ผมหยิบมันขึ้นมาลังเลว่าผมจะแทงมันเข้าไปดีไหมแต่แล้วแววตาของแอดดี้มันก็เริ่มเปลี่ยนกลับเป็นสีดำและเธอก็พุ่งเข้ามาหาผมแทงมีดเข้าไปกลางอกมันอย่างเต็มแรงโดยไม่ตั้งใจร่างนั้นกรีดร้องเสียงสูงแหลม
เหมือนโลหะขูดกับกระจก ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มสั่นไหว แสงไฟกระพริบห้องสั่นสะเทือน ขณะที่ร่างในชุดดำค่อยๆทรุดลง แสงจังๆแวบหนึ่งส่องเข้าที่ใบหน้าของเธอ และผมก็เห็นได้ชัดว่า มันกลับกลายเป็นใบหน้าของแอดดี้เธอหันมามองผมด้วยสีหน้าเจ็บปวด ร่างของเธอสั่นเทา เรากับวิญญาณทั้งสองร่างที่อยู่ในร่างเดียวกันของเธอกำลังจะสลายหายไป ขอโทษนะ เธอกระซิบเสียงแผ่วเบา แอดดี้ก้มหน้า แล้วก็หลับตาลงอย่างสงบ ร่างของแม่มดหรือร่างของแอดดี้กำลังสั่นไหวไปพร้อมกัน ก่อนที่จะค่อยๆ แตกสลาย กลายเป็นขี้เถ้าลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศ ผมยื่นมือออกไปช้าๆเพื่อคว้าไว้แม้แต่เพียงแสนเสี้ยว แต่มันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว มีแต่เพียงความว่างเปล่าที่รายล้อม ห้องทั้งห้องกลับคืนไปสู่ความเงียบสงบ รอยดาวบนพื้นก็หายไป มันกลับกลายเป็นห้องปกติของผม และผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่ความฝัน หลายสัปดาห์ผ่านไป ผมยังไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าพูดออกไปจะมีใครเชื่อไหม หรือว่าจะมีใครคิดว่าผมเสียสติไปหรือเปล่า และที่แย่ยิ่งกว่านั้น ผมเริ่มลืมเรื่องราวของแอดดี้ช่วงที่ผมไปตามหาเธอในป่า รายละเอียดมันหายไปเยอะมาก หายไปอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนทุกอย่างมันกำลังเลือนหายไปจากสมองของผม และนี่คือเหตุผลที่ผมบันทึกทุกอย่างไว้ในคลิปนี้ เพื่อเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับแอดดี้มันเกิดขึ้นจริงๆ และเพื่อให้ผมจะได้ไม่ต้องลืมเธอ แต่ผมขอโทษนะครับ ผมกำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่เหรอ